เขามีขาย อ๋อเหรอคะอันเท่าไหร่อะคะพี่ เฮ้ย 50มันลงมาตรงมือด้วยอ่ะ จุดดังเลย สูงมากเลยอ่ะไปบ้านฝั่งโน้